วันนี้ตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอ็นตุ๋นที่ร้านกัปตันแจ็คก๋วยเตี๋ยวเรือแต่มาช้าไปหน่อยค่ะมาบ่าย3ก็คือหมดแม่ก็อยากจะกินกะเพราเอ็นตุ๋นนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะได้กะเพราเนื้อสับมาก็อร่อยและเราก็ได้เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อนะคะกะเพราเนื้อสับของแม่นะคะก็ผัดมาแบบแห้งรสชาติจัดจ้านเลยนะคะกลิ่นหอมกะเพราเลยค่ะที่นี่เขาใช้เนื้ออย่างดีเลยนะคะกลิ่นหอมเนื้อใครเป็นสายเนื้อนะคะต้องมาลองค่ะนอกจากอาหารจะอร่อยนะคะราคาก็ดีเสน่ห์ของที่นี่นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเจ้าของร้านค่ะมาทีไรนะคะก็มาทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่ทำให้เรานะคะกลับมาซ้ำบ่อยๆค่ะนอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะคะเขาแยกหม้อกันนะคะใครไม่กินเนื้อก็สามารถกินหมูได้ลูกชิ้นที่นี่ก็อร่อยสะอาดใครอยู่ใกล้ๆแวะมาทานกันได้นะคะ